ก็ดีใจที่ยังอยู่ด้วยจนถึงตอนนี้แล้วก็อยากให้อยู่กันแบบทำงานด้วยกันไปเรื่อยๆแบบนี้แหละแล้วก็ขอบคุณมากๆที่เปลี่ยนบางอย่างไม่ได้เคยขอให้พี่โอ๊ตเปลี่ยนเพื่อเรานะแต่ขอให้พี่โอ๊ตเปลี่ยนบางอย่างเพื่อตัวเองมาตลอดมีหลายครั้งที่แบบว่ามันเกิดเรื่องบางอย่างผมอะขอพรกับพระที่แบบผมไหว้หรือว่าไปในสถานที่นั้นขอให้แบบโอ๊ตแบบเจอเรื่องที่ดีขึ้นเพื่อแล้วก็แบบว่าพัฒนาเป็นคนที่แบบดีขึ้นเก่งขึ้นอะไรเงี้ยขอแค่นี้เลยเพื่อที่ให้โอ๊ตในอนาคตจะได้เจอสิ่งที่ดีๆอะไรเงี้ยครับคือขอตลอดจนวันนี้ก็คือโอ๊ตก็ดีขึ้นเรื่อยๆเก่งขึ้นเรื่อยๆขอบคุณมากๆที่แบบว่าโอ๊ตเป็นคนแบบนี้ดีใจที่โอ๊ตเป็นคนแบบนี้แล้วก็ดีใจที่ได้ทุกวันนี้ได้ทำงานกับโอ๊ตครับก็ขอบคุณโบ๊ทมากเหมือนกันที่รักษาคำพูดแล้วก็จับมืออยู่กันตลอดเวลาถึงแม้ว่าจะมีช่วงหนึ่งที่ผมเกือบจะปล่อยมือละแต่โบ๊ทก็เลือกที่จะกำมือผมแน่นขึ้นใช่ขอบคุณมากๆที่คอยให้กำลังใจขอบคุณที่เป็นเซฟโซนให้กันและกันแล้วก็ดีใจได้ร่วมงานกับโบ๊ทแล้วก็อยากจะร่วมงานไปเรื่อยๆไม่ว่าจะแต่ละคนมีเป้าหมายยังไงก็ตามแต่สุดท้ายคือเป้าหมายผมก็อยากจะอยู่กับโบ๊ทให้นานที่สุดสวัสดีครับพวกเรานักแสดงจากซีรีส์เรื่อง Not ครับแล้วผมโบ๊ทนะครับรับบทเป็นณคุณครับ ครับผมโอ๊ตภัสกรครับรับบทเป็นภัสสะครับณจุดเนี้ยครับมันเป็นจุดที่ไม่เคยคิดว่าจะเกิดขึ้นกับตัวเองเลยใช่เพราะคิดว่าตัวเองอยู่ในวงการนี้มาตั้งประมาณ10ปีนิดๆแล้วเนาะก็จะมีช่วงที่หมดแพชชั่นในการเล่นซีรีส์หรือว่าในการอยู่ในวงการบันเทิงแล้วแต่ไม่รู้ว่าเหตุการณ์อะไรที่ทำให้ผมได้มาเจอกับโบ๊ทในซีรีส์เรื่องในเฮียบอกไม่ชอบเด็กใช่เป็นความบังเอิญมากๆก็ต้องขอบคุณทั้งตัวเองขอบคุณทั้งโบ๊ทขอบคุณทั้งทีมงานคนอื่นๆด้วยที่จับมือด้วยกันแล้วก็พยายามต่อสู้กันมาจนถึงณวันนี้ได้ครับเป็นความรู้สึกที่ดีใจครับดีใจแล้วก็ประทับใจในตัวเองแล้วก็รู้สึกอยากจะขอบคุณทั้งตัวเองทั้งเบื้องหลังของตัวเองด้วยแล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนที่ทำให้มาอยู่จุดนี้ได้ครับตลอดช่วงเวลาการทำงานตั้งแต่ปีแรกจนถึงตอนนี้นะปัจจุบันนะครับช่วงก่อนหน้านี้ที่ผมแบบก่อนที่จะมีแฟนคลับผมก็เคยคิดมาตลอดว่าสักวันหนึ่งเราแบบคงจะมีโอกาสได้ขึ้นไปบนเวทีใหญ่ๆหรือว่าสักวันหนึ่งเราคงจะมีโอกาสได้แบบมีแฟนคลับเยอะๆบ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าตัวเองคือจุดมุ่งหมายแพชชั่นเดียวในชีวิตของผมคือผมอยากเป็นความภาคภูมิใจให้ใครสักคนหนึ่งหลักๆก็เป็นของครอบครัวอะไรเงี้ยครับพอวันหนึ่งที่แบบว่าอยู่ๆผมแบบเปรี้ยงป้างแบบซีรีส์เรื่องไหนเฮียบอกไม่ชอบเด็กเนี้ยมันดังขึ้นมาอะไรเงี้ยกลายเป็นว่ามันไม่ได้มีแค่ครอบครัวผมแล้วที่แบบเป็นคนที่แบบภาคภูมิใจในตัวผมมันกลายเป็นว่ามีแฟนๆด้วยแล้วทีนี้มันกลายเป็นเหมือนเป็นแรงขับเคลื่อนในการที่จะพัฒนาตัวเองเหมือนกันเลยครับที่แบบต้องขอบคุณโอ๊ตที่แบบว่าเหมือนหลงเข้ามา หลงเข้ามาในชีวิตผมที่แบบว่าแบบเหมือนยอมเข้ามาแคสอะไรเงี้ยถ้าเกิดผมไม่ได้เจอโอ๊ตวันนั้นผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้ผมจะเป็นยังไงผมอาจจะเลิกเป็นนักแสดงมาแล้วก็ได้เพราะว่าจริงๆเรื่องไหนเฮียบอกไม่ชอบเด็กก็เป็นสำหรับผมคือผมคิดว่าผมจะเล่นเรื่องนั้นเป็นเรื่องสุดท้ายแล้วถ้าเกิดไม่ได้เล่นผมก็จะไม่เป็นแล้วไม่เป็นนักแสดงแล้วผมก็กลับไปใช้ชีวิตของผมต่อเหมือนเดิมอะไรเงี้ยครับเยอะครับเรียกว่าหลากหลายเรื่องราวที่ผ่านเข้ามาก็ทั้งดีแล้วก็ไม่ดีมันก็เป็นอะไรที่ทำให้เราเดินทางมาถึงจุดนี้ได้ทำให้เราเหมือนกับว่าโตขึ้นด้วยครับเหมือนกับว่ามี mindset ที่ดีขึ้นมีการวางตัวที่ดีขึ้นเนาะแล้วก็ทำให้เรามองตัวเองได้มากขึ้นสำหรับเรื่องราวที่ผ่านมาทั้งหมดนะครับดีใจที่ตัวเองข้ามผ่านช่วงเวลาหลายๆช่วงเวลาที่ผ่านมาได้จนมาอยู่ณจุดนี้ได้แต่ก็ยังไม่มองว่าตัวเองเป็นจุดที่ดีที่สุดก็พยายามปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นในทุกๆวันใช่ครับไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ในช่วงอารมณ์แบบไหนมันเหมือนกับว่าคนรอบข้างหลายๆคนบอกให้ผมควรจะไปหาจิตแพทย์ใช่
เหมือนกับว่าเรามีอาการภาวะคล้ายๆกับแพนิค panic ใช่ แต่ที่ผ่านมาได้ก็เกิดจากอย่างที่โบ๊ทบอก 1,000 คน 1,000 สแตนดาร์ดอาจจะมีแค่ 2-3 คนที่ไม่ชอบในสิ่งที่เราเป็นหรือว่าสิ่งที่เราทำแต่ว่ายังมีอีก 900 กว่าคนที่กำลังให้กำลังใจเราอยู่ แต่เราดันไม่มอง 900 กว่าคนเรามองแค่ 2-3 คนตรงนั้นใช่จนสุดท้ายเราก็เริ่มกลับมาโอเคงั้นไม่เป็นไรเราก็จะพยายามปรับเปลี่ยนตัวเองให้ดีขึ้นให้อยู่ในทิศทางที่ 900 กว่าคนนั้นยังจับมือเราอยู่แล้วเราจะพยายามทำให้ดีขึ้นจนที่คนที่พยายามที่ไม่เข้าใจเราใน 2-3 คนตรงนั้นกลับมาชื่นชอบเราได้ใช่เราก็พยายามแบบมองข้ามในสิ่งที่ทำให้จิตใจเราตกต่ำไปเรื่อยๆแต่เราก็พยายามก้าวข้ามผ่านปัญหาตรงนั้นโดยการที่จะทำให้เรามี mindset ที่ดีขึ้นใช้ชีวิตให้ดีขึ้นแล้วก็ทำให้หลายๆคนเห็นว่าเราพัฒนาตัวเองได้เปลี่ยนมุมมองหลายอย่างมากเลยครับจากเป็นคนอารมณ์ร้อนจากเป็นคนที่พูดอะไรไม่ค่อยคิดตอนนี้คือเหมือนกับเราเปลี่ยนตัวเองไปเยอะมากถ้าหลายๆคนอยู่ในช่วงเวลาเริ่มต้นของผมจะเห็นได้ชัดเลยว่าผมเปลี่ยนถ้าอยากจะบอกก็คือว่าอยากให้ลองเปิดใจกับผมตัวตนจริงๆอีกทีหนึ่งแล้วก็หวังว่าจะชื่นชอบในตัวตนที่พัฒนาของผมอีกทีใช่ครับ เคยรู้สึกว่าตัวเองจะต้องพยายามไปแก้ตัวกับทุกๆอย่างกับทุกๆคนบนโลกใบนี้แต่พอมันกลายเป็นว่าพอเรามาเริ่มแบบเป็นที่รู้จักมากขึ้นเงี้ยกลายเป็นว่า 1,000 คน 1,000 สแตนดาร์ดมันมีสแตนดาร์ดที่เราไม่สามารถไปเป็นได้หรือว่าไปเป็นตามความต้องการของทั้งหมดได้อะไรเงี้ยครับผมก็กลายว่าผมทำตัวเองณตอนนี้ให้ดีได้เท่าไหร่ผมก็จะทำให้ดีที่สุดใช่ครับมันก็เลยเหมือนค่อยๆเปลี่ยนมาเรื่อยๆจนตอนนี้ผมก็แบบว่าเหมือนหาตรงกลางให้ตัวเองได้ณตอนนี้ใช่ครับไม่ได้แบบว่าต้องไหลไปตามทุกๆอย่างได้ตอนนั้นผมเหลือเงินอยู่ในบัญชี 1,800 บาทแล้วตอนนั้นผมต้องเรียนปริญญาโทอยู่ด้วยแบบว่าต้องหาแบบพยายามทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองมีเงินจากการเดิมแล้วก็แบบเหมือนก็แต่ก็บอกคิดว่าผมอาจจะมีคำอยู่ในหัวคำหนึ่งถ้าเกิดประตูบานหลักของเรามันปิดบานเล็กๆข้างๆมันจะเปิดออกซึ่งคำนั้นมันเป็นจริงนะครับเพราะเหมือนบานหนึ่งมันปิดไปแล้วอะอยู่ๆมันจะมีช่องทางอะไรสักอย่างทำให้เรารอดไปได้หรือว่าเหมือนไปหาทางไปหาจุดเส้นชัยของเราจนได้ใช่ครับคือสิ่งคือแบบคำนั้นที่อยู่ในหัวผมมาตลอดอย่างตอนนั้นผมแบบมีเงินในแค่นั้นอยู่ๆก็แบบมีงานนั่นนี่เข้ามาโดยที่แบบว่าบังเอิญมากๆเนี่ยซึ่งก็เข้ามาได้ไงวะอะไรแบบนี้ใช่ทำให้ผมแบบรอดช่วงนั้นมาได้ ใช่แต่ก็อย่างนี้ก็ต้องขอบคุณตัวเองที่แบบว่าไม่เคยยอมแพ้แล้วก็ไม่เคยหยุดที่จะพัฒนาตัวเองใช่ผมมองว่าถ้าเกิดเขารู้สึกว่าผมเป็นแบบนี้เขาคิดว่าผมเป็นแบบนี้เขาจัดผมไปแล้วอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วผมไปบอกว่าเฮ้ยไม่ใช่นะเว้ยจริงๆแล้วเราเป็นคนยิ้มเก่งมากแต่เขามองว่าแบบเขาจะคิดว่าโบ๊ทแบบเป็นคนหน้าบึ้งตลอดเวลาต่อให้เราอธิบายว่าแต่ไงว่าเรายิ้มแล้วเป็นแบบนี้นะอะไรเงี้ยเขาก็ยังคิดว่าเราเป็นคนหน้าบึ้งตลอดเวลาอยู่ดีใช่ครับมันอยู่ที่ว่าเขาจะเปิดใจให้เราเท่าไหร่ใช่แต่สุดท้ายแล้วเราก็คืออย่างที่บอกครับเราก็พัฒนาในส่วนที่เราพัฒนาได้ให้เต็มที่ที่สุดณตอนนี้ที่เราจะเป็นได้ถามว่าสูญเสียไหมไม่ครับผมไม่เคยรู้สึกว่าผมสูญเสียอะไรไปในเรื่องของความเป็นตัวเองนะครับผมรู้สึกว่าผมได้กลายเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นอยู่เสมอเพราะก็ถูกกรูมมิ่งจากทั้งแฟนคลับทั้งงานที่เข้ามาด้วยนี่ครับใช่ไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองสูญเสียตัวตนอะไรเลยสิ่งที่ต้องแลกสำหรับผมเลยคือผมมาเป็นคนที่ชอบเหมือนผมจะแบบดูตลกเยอะบางทีบางอย่างครับพอเราเป็นคนที่มาอยู่กลางสปอตไลท์อะไรเงี้ยความตลกบางอย่างมันเอามาใช้บนสปอตไลท์ไม่ได้ใช่เพราะว่าด้วยความที่พอเราเป็นคนสาธารณะพอคำนี้มันเข้ามาแปะตรงหน้าเราแล้วเราไม่สามารถจะฉายทุกอย่างออกไปให้ทุกคนเห็นได้สิ่งที่เราควรจะฉายคือสิ่งที่สามารถจันลงสังคมหรือว่าทำให้สังคมไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้เพราะในเมื่อเรามีอำนาจในการที่จะขับเคลื่อนความดีบางอย่างบนโลกใบนี้ได้หรือว่าในสังคมได้ผมคิดว่าเราควรจะใช้ส่วนนั้นให้เป็นประโยชน์มากที่สุดซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่สังคมคาดหวังจากตัวเราด้วยที่เป็นนักแสดงแล้วก็มีความสามารถในการอินฟลูเอนซ์คนต่างๆได้ใช่ครับผมว่ามันก็ไม่ได้แลกอะไรขนาดนั้นสุดท้ายแล้วผมก็ทำให้สังคมดีขึ้นด้วยก็เหมือนโบ๊ทเลยครับคือมันไม่ได้รู้สึกเสียอะไรเลยแค่เสียอย่างเดียวของผมนะคือเหมือนกับว่ามีงานมากขึ้นจนทำให้แบบว่าปกติผมจะเป็นคนชอบกลับบ้านที่น่าน
ใช่แล้วเวลากลับบ้านแต่ดีมันใช้ระยะเวลาในการกลับนานแต่นี่ก็เหมือนกับว่าถ้าว่างแค่ 2-3 วันก็แบบถามว่าขอคิวกลับสัก 2-3 วันได้ไหมอะไรเงี้ยครับใช่แต่ก็จริงๆถ้าจะแลกอะไรไหมคือมันเหมือนกับว่ามันแลกมาเป็นรอยยิ้มของทุกๆคนที่เราได้พยายามแสดงออกไปหรือว่าพยายามแบบทำให้เนี่ยครับเราเห็นแฟนๆยิ้มเห็นคนรอบข้างแสดงความยินดีกับพวกเราด้วยอย่างเงี้ยมันเหมือนกับว่าเราไม่ได้เสียอะไรไปเลยครับสิ่งที่เราทำเราก็มอบความสุขกับคนอื่นได้แล้วสิ่งที่เราทำเราก็ไม่ได้ไปทำร้ายชีวิตของตัวเราเองด้วยเรารู้สึกมีความสุขกับสิ่งที่ทำตรงนี้มันก็มีการคุยอยู่เรื่อยๆครับเพราะว่ามันจะมีช่วงเวลาที่ทำงานแล้วมันเหนื่อยมากๆก็คุยตัวเองว่ามันเหนื่อยเกินไปหรือเปล่าแต่สุดท้ายครับเรามามองผลลัพธ์ที่แบบว่าแฟนๆทุกคนเขาก็เหนื่อยเหมือนกันในการมาเจอเราเหนื่อยเหมือนกันในการที่รอติดตามผลงานของพวกเราเนี่ยครับแล้วเราพอผลลัพธ์มันออกมาอย่างเงี้ยเราเหนื่อยไปทำไมวะแฟนคลับอาจจะเหนื่อยกว่าเราด้วยซ้ำเราเลยแบบว่ามองไปมองมามันก็มีความสุขดีกับสิ่งที่เราทำอยู่ตอนนี้ตอบโจทย์ครับใช่ตอบโจทย์มากๆเพราะว่าผมอยู่ในวงการมา10 กว่าปีแรกๆก็อาจจะไม่ได้ชอบการแสดงมากแต่พอเราได้แสดงเนี้ยได้รับคำชื่นชมจากแฟนๆคำชื่นชมจากคนรอบข้างเรารู้สึกว่าก็หลงรักการแสดงไปแล้วหลงรักการถูกรักจากแฟนๆใช่เราชอบมากเลยเวลาแบบออกงานแล้วเจอแฟนๆแบบมากรี๊ดให้อะไรเงี้ยดีใจมากๆเลยส่วนตัวก็ยังมองว่าตอบโจทย์ครับอย่างที่บอกก็คือเหมือนความต้องการในชีวิตของผมคือผมต้องการให้คนรอบๆตัวผมรู้สึกภูมิใจในการพัฒนาตัวของผมหรือว่าสิ่งที่ผมได้แสดงออกไปนะครับแล้วพอวันนี้ที่ผมแบบได้มีแฟนๆหรือแม้แต่ครอบครัวผมเองก็ตามเลยครับได้เห็นผลงานของผมได้รู้สึก enjoy ไปกับสิ่งที่ผมทำไม่ว่าจะในโซเชียลหรือว่าในชีวิตประจำวันก็ตามมันทำให้แบบมัน fulfill ใช่เขาผมแบบเนี่ยวันนี้ผมทำอันนี้ได้ด้วยนะแล้วลงอวดแฟนดีใจมากโบ๊ททำอันนี้ได้ด้วยอะไรเงี้ยโบ๊ทวาดรูปสวยจังคือแค่นี้เราก็มีความสุขแล้วเขาก็มีความสุขกับเราด้วยใช่ครับ คงจะเป็นในช่วงแรกแล้วกันคือแชร์คำเชิงลบมากจนเกินไปเรารู้สึกว่าแบบเหมือนอย่างพี่โอ๊ตบอกว่าแบบบางทีคนที่แบบว่าไม่ได้ชอบเราอาจจะมีแค่แบบหยิบมือมากๆแต่ว่าคนที่ชอบเราเขามีเยอะมากเลยแต่เรากลับไปโฟกัสคำลบๆเหล่านั้นแล้วเรากลายเป็นว่าเราสูญเสียอย่างที่พี่บอกสูญเสียความเป็นตัวเองเพราะว่าเราพยายามเดินตามคำลบเหล่านั้นใช่แล้วก็กลับมานั่งคิดว่าตอนที่เราเริ่มแบบไหนเราก็เริ่มแบบนี้นี่หว่าแล้วก็มีคนชอบเราจากการที่เราเป็นแบบนี้ด้วยนะแล้วเราจะต้องลบตัวเองไปขนาดนั้นเพราะว่าคอมเมนต์แย่ๆหรือว่าคอมเมนต์ที่ไม่ดีแค่ 2-3 คอมเมนต์จริงๆหรอใช่แต่พอเวลามันผ่านไปครับผมกลายเป็นว่าผมไม่แคร์ถ้าสุดท้ายแล้วมันไม่ใช่ความจริงหรือว่าไม่ใช่สิ่งที่ผมสามารถทำได้หรือทำแล้วมันสูญเสียความเป็นตัวเองของผมไปอะไรเงี้ยผมก็จะเบลอมันไปเลยแค่ปรับโฟกัสเพราะผมชอบมานั่งแบบรีมายตัวเองว่าช่วงนี้ผ่านอะไรมาบ้างแล้วมีใครพูดถึงเรายังไงบ้างพูดแล้วจริงไหมมันจะมีแบบอย่างที่พี่บอกมันจะมีแบบมุมน้อยๆก็ทำไมต้องมาว่าเราด้วยวะทั้งที่เราทำดีที่สุดแล้วแต่ว่ากลับมีคนแบบ 2-3 คนที่แบบไม่เข้าใจอะไรเงี้ยแล้วทำไมเขาถึงไม่เข้าใจทำยังไงให้ดีให้เขาเข้าใจอะไรเงี้ยมันก็มีเหมือนกันครับแต่ก็สุดท้ายก็แบบก็แค่โฟกัสใหม่ใช่โฟกัสคนที่รักเราสิ่งที่เจอมาก็เหมือนโบ๊ทคล้ายๆโบ๊ทเลยครับเจอมาเหมือนกันครับทุกคนมีทั้งคนรักมีทั้งคนเกลียดคนที่ไม่ชอบเหมือนกันเนี่ยฮะใช่ก็เจอปัญหาคล้ายๆกันเลยครับก็อยู่ที่การปรับโฟกัสเหมือนที่โบ๊ทบอกคือเราต้องไปโฟกัสกับสิ่งที่เราทำแล้วเรามีความสุขแล้วก็ไม่ทำให้คนอื่นรู้สึกทุกข์ใจหรืออะไรเงี้ยครับอย่างโบ๊ทบอกว่าถ้าเราไปมองแค่จุดเล็กๆจุดนึงเนี้ยทำให้แบบว่าเราสูญเสียความเป็นตัวเองไปเลยก็มันเป็นปัญหาประมาณเนี้ยแต่ช่วงที่ผ่านมามันมีช่วงน้อยไหมมันก็มีอยู่ช่วงจังหวะชีวิตช่วงหนึ่งใช่ก็ถึงขั้นที่โทรแค่วิดีโอคุยกับพ่อแม่ถึงกับร้องไห้ออกมาเลยเหมือนกับว่ามันเหมือนอยู่ตัวคนเดียวด้วยเพราะอยู่กรุงเทพเราอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยแล้วมันแบบอยากกลับไปอยู่บ้านไม่อยากทำอะไรแล้วอะไรเงี้ยครับคือตอนนั้นแบบมรสุมมันเข้ามาเต็มเลยใช่แต่สุดท้ายมันผ่านมาได้ด้วยแบบว่าคนรอบข้างคนรอบกายที่คอยให้กำลังใจอยู่ตลอดใช่ครับก็เหมือนกับตอนเนี้ยที่มีช่วงหนึ่งที่เจอมรสุมเหมือนกันใช่ก็ยังมีโบ๊ทที่แบบว่ากูอยู่ข้างๆตลอดอะไรเงี้ยกูไม่ทิ้งมึงไป
ราะว่าตอนช่วงที่เราเล่นไหนเฮียเนาะโบ๊ทก็แบบว่ากูก็แก่กันทั้งคู่แล้วอะไรเงี้ย อย่าทิ้งกูไปนะมึงอะไรเงี้ยใช่ก็ในวันที่ผมมีปัญหาโบ๊ทก็ยังจับมือผมอยู่อะไรก็ยังโชคดีที่ยังมีคนรอบข้างให้กำลังใจอยู่อย่างโบ๊ทอย่างเงี้ยโบ๊ทจะมี mindset ที่แบบดีคนนึงเลยใช่ผมก็แบบพยายามฟังก็ก็พยายามเขาเรียกว่าเรียนรู้ดีกว่าเรียนรู้แล้วก็ลองมาปรับใช้กับตัวตนของตัวเองจริงๆแต่ก็ไม่ได้ทิ้งความทะเลนความสนุกสนานของตัวเองไปไงครับแต่ระวังคำพูดมากขึ้นแล้วก็แสดงตัวดีขึ้นใช่เหมือนว่าเวลาออกสื่อเวลาคุยกับแฟนคลับอะไรเงี้ยครับก็จะวางตัวได้ดีขึ้นมันทำให้เรารู้สึกว่าเราอะสามารถเก่งขึ้นได้เรื่อยๆนะชีวิตไม่เคยตันในเรื่องของการพัฒนาตัวเองเราทุกคนสามารถที่จะเป็นคนที่ดีขึ้นได้เรื่อยๆแล้วก็เป็นคนที่เก่งขึ้นได้เรื่อยๆและไม่มีสกิลไหนในโลกใบนี้ที่มนุษย์ไม่สามารถเรียนได้แรกๆผมก็แบบคนนี้คือเขาเป็นนักแสดงมาก่อนนะผมก็แบบหน้าคุ้นจังอะไรเงี้ยตอนนั้นแบบใครวะหน้าคุ้นจังไปรษณีย์ ไปรษณีย์อะไรเงี้ยแบบพอเหมือนรู้จักมาเรื่อยๆคือด้วยความที่พี่โอ๊ตเองเขาก็เหมือนเขาพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดทั้งการทำงานทั้งทัศนคติการพูดจาอะไรเงี้ยคือมันทำให้ผมรู้สึกดีกับพี่โอ๊ตมากขึ้นเรื่อยๆว่าแบบเฮ้ยคนนี้กูดีใจว่ะวันนั้นเลือกไม่ผิดจริงๆที่แบบเลือกคนที่แบบเหมือนยอมพัฒนาตัวเองแล้วก็ยอมตัดบางอย่างของตัวเองเพื่อที่จะให้ตัวเองเป็นคนที่ดีขึ้นอะไรเงี้ยดีใจมากๆใช่ณตอนนี้โอ๊ตเป็นตัวมีความเป็นตัวเองสูงมากคือเจอกันยังไงเขาก็ใช้ชีวิตแบบนั้นอะของเขาเจอครั้งแรกเขาก็เป็นแบบนั้นทุกวันนี้เขาก็ยังเป็นแบบนั้นนะแต่แค่แบบเหมือนในพาร์ทของการแบบการคิดหรือว่าการทำงานเลยเขาเปลี่ยนไปเพื่อให้แฟนแบบโอเคกับสิ่งที่เขาทำหรือว่าให้แบบการทำงานมันราบรื่นมากยิ่งขึ้นอะไรเงี้ยใช่ซึ่งดีมากจริงๆเปลี่ยนไปเยอะมากๆเลยครับ เจอกันครั้งแรกตอนที่เล่นซีรีส์ไปแล้วก็เริ่มมีความสนิทกันมากขึ้นแต่ว่าด้วยความที่ผมไม่เข้าใจในวงการซีรีส์วายเลยเราไม่เข้าใจจริงๆของการเป็นนักแสดงซีรีส์วายใช่แต่พอแบบโบ๊ทก็บอกว่ามึงเอาดังนะมีคนรู้จักเยอะนะไม่เก็ตแค่กระแสมึงกูบอกโบ๊ทตลอดแค่กระแสมึงต้องได้ว่าไอ้นี่อะไรวะดังอะไรวะอย่างเงี้ยก็ยังคิดแบบนั้นนะครับใช่แต่ว่าพอถึงณจุดหนึ่งก็เริ่มรู้สึกว่าสิ่งที่โบ๊ทพูดมันคือความจริงทั้งหมดเลยซึ่งตอนนั้นเราไม่เคยรับฟังไม่เคยเชื่ออะไรเงี้ยครับแต่ว่าหลังมาโบ๊ทก็พูดมาเราก็เริ่มรับฟังมากขึ้นเริ่มไว้ใจซึ่งกันและกันมากขึ้นเริ่มอยู่ด้วยกันมากขึ้นเนี่ยครับมันก็เหมือนกับว่าเป็นความไว้ใจที่แบบว่าเกิดจากความผูกพันแล้วก็เกิดจากความหวังดีซึ่งกันและกันแล้วตอนนี้ก็เหมือนกับเราเป็นคู่หูหรือว่าเป็นพาร์ทเนอร์ที่ดีต่อกันและกันไม่ว่าจะทำอะไรเงี้ยเราจะเข้าใจซึ่งกันและกันมากๆเลยเหมือนกับว่าโบ๊ทเหมือนกับทำการบ้านตรงนี้มาสักพักนึงแล้วแหละใช่ซึ่งผมไม่ได้ทำการบ้านเลยซึ่งผมต้องมาเรียนรู้จากโบ๊ทอีกทีนึงแล้วก็มาเรียนรู้จากแฟนๆจากสังคมอีกทีนึงครับผมเคยคิดว่าการที่เรามาทำงานเป็นในรูปแบบของพาร์ทเนอร์เนาะมันจะต้องแบบว่าไปไหนไปกันทำนั่นนี่นั่นด้วยกันไม่จริงเสมอไปพอแบบได้มาอยู่กับโอ๊ตอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าบางทีเราไม่จำเป็นจะต้องเหมือนกันหรือว่าจะต้องแบบอยู่ด้วยกันขนาดนั้นจนเราต้องสามารถเข้าใจกันได้จริงๆเราเจอกันแบบบางเวลาแล้วก็ปล่อยให้แบบแต่ละคนได้มีช่องว่างในการทำกิจกรรมของตัวเองบ้างผมว่าอันนั้นมันคือโคตรจะสบายใจมากกว่าอีกเราเป็นแบบนี้เราก็สามารถที่จะทำงานด้วยกันได้อย่างมีความสุขแล้วก็สามารถเป็นเพื่อนสนิทกันได้ด้วยคือแค่ช่วงเวลาสั้นๆแบบเหมือนแบบนั่งรถมาทำงานด้วยกันอย่างเงี้ยผมมากับโอ๊ตเนี่ยแค่นั้นก็คือเราสามารถค่อยๆแบบจูนอะไรบางอย่างด้วยกันได้แล้วทลายกำแพงบางอย่างด้วยกันได้คือเราไม่ไปก้าวก่ายในขอบเขตของแต่ละฝั่งไม่ก้าวก่ายกันเลยครับโบ๊ทชอบอะไรแบบไหนโบ๊ทก็ทำไปสิอะไรเงี้ยโอ๊ตชอบอะไรแบบไหนโบ๊ทก็ปล่อยโอ๊ตทำไปแต่แค่เวลาเราได้มาร่วมงานกันหรือว่าเวลาที่เราจะพูดคุยกันเนี่ยครับเราก็ไม่มีกำแพงต่อกันอยู่แล้วใช่โดยเฉพาะการที่แบบว่าหลายคนบอกว่าตอนแสดงด้วยกันครั้งแรกที่แบบว่าจูบกันครั้งแรกเป็นยังไงเขินไหมอะไรเงี้ยมันกลายเป็นแบบว่าโบ๊ทขอโทษผมหลังจากจูบอะไรเงี้ยผมว่าไม่เป็นไรมึงก็ไม่ได้แบบมีความรู้สึกแบบไม่ดีนะหลังจากนั้นคือโบ๊ทไม่ต้องขอโทษแล้วไม่ต้องเกรงใจที่เราทำกันอยู่มันดีแล้วไม่ต้องขอโทษใช่หลังจากนั้นโบ๊ทไม่ขอโทษก็แบบว่าเราเล่นด้วยความสบายใจซึ่งกันและกันใช่โอ้ผมเรียนรู้จากโบ๊ทเยอะเพราะว่าโบ๊ทจะเป็นคนที่แบบว่า
พูดแล้วมีหลักการในการพูด แล้วมันแบบว่าเฮ้ยว่ะมันเป็นคำพูดที่แบบว่า เราไม่เคยมีอยู่ในหัวแต่พอโบ๊ทออกมาเรารู้สึกว่ามันดีว่ะคำพูดพวกนี้มันดีว่ะอะไรเงี้ยเราก็แบบครูพักรักจำมาเรื่อยๆเงี้ยครับแล้วโบ๊ทเหมือนจะเป็นต้นแบบในการวางตัวของผมเลยด้วยซ้ำเพราะว่าอยู่ด้วยกันบ่อย ผมจะสังเกตพี่โอ๊ตเรื่องการทำงาน ว่าทำไมคนนี้มันเก่งจังวะเพราะตัวเองไม่ใช่คนเก่งแล้วก็อยากจะพัฒนาตัวเองครับผมก็จะมองผมจะชอบอยู่กับคนเก่งแล้วผมจะมองว่าแบบเขาทำยังไงอยู่เสมอคือแบบว่าเหมือนอย่างตอนก่อนเข้าซีนอย่างเงี้ยไอโอ๊ตก็คือแบบอยู่กับบทตลอดเวลาเลยท่องอยู่อย่างนั้นท่องจำไม่ได้ท่องจนจำได้หยุดพักแค่แบบนาทีเดียวอะไรเงี้ยก็หันไปหยิบบทมาอ่านอะไรเงี้ยผมก็บอกอ๋อแบบนี้นี่เองเพราะว่ามันแบบนี้ไงมันเลยเก่งอะไรแบบนี้ใช่ก็จะเป็นไอดอลของผมแล้วกันในพาร์ทของการแบบในเรื่องของการทำงานแบบทำงานได้เก่งมากๆแล้วก็คือโอ๊ตเป็นคนที่ไม่เคยห่วงหล่อเลยในเวลาที่ทำงานเนี่ยเต็มที่มากเต็มที่เลยมันทำให้ผมบอกว่าเฮ้ยเนี่ยถ้าเราเต็มที่เราจะทำได้เหมือนโอ๊ตผมก็เลยแบบว่างั้นไม่ต้องห่วงอะไรตัวเองนาทีที่เราทำงานเต็มที่ไปเลยอย่าไปห่วงแบบภาพลักษณ์มันต้องเป็นแบบนี้สุดท้ายแล้วต้องอินคาแรคเตอร์เท่านั้นอะไรเงี้ยใช่ในพาร์ทของผมเองก็แล้วกันก็ทำความเข้าใจกับมันใหม่ทั้งหมดเลยแล้วก็รื้อคาแรคเตอร์ใหม่หมดเลยครับเพราะว่าตัวคาแรคเตอร์เองก็ทั้ง2เรื่องไม่ใช่ผมเลยใช่ครับแล้วก็ในเรื่องของโลกโอเมก้าเวิร์สด้วยที่ผมก็เหมือนเคยได้ยินจากเพื่อนผมเผอิญว่าผมมีเพื่อนเป็นสาววายก็จะมีเพื่อนคุยกันว่าโอเมก้าอัลฟาตอนนั้นยังไม่รู้ว่าคืออะไรเราก็ไม่ได้สนใจเนาะแค่แบบว่าซีรีส์วายแบบเมะเคะนี่ผมก็เต็มกลืนมากๆแล้วแต่พอต้องมาทำความเข้าใจกับตรงนี้ก็คือใช้เวลานานเหมือนกันใช่ครับมีแบบเหมือนแบบต้องไปหาอ่านเพิ่มต้องมานั่งจำใหม่ว่าแบบอะไรคือฮีทอะไรคือโอเมก้าอะไรคืออัลฟามีกี่แบบอะไรเงี้ยเยอะมากใช่ครับใช่ไม่เคยมีเรื่องราวพวกนี้อยู่ในชีวิตมาก่อนตลอดอายุ 30 ปีนิดๆ แล้วเพิ่งพอพี่ซีรีบอกว่าเดี๋ยวจะมีโปรเจกต์ทำซีรีส์เรื่องน็อตนะเกี่ยวกับโอเมก้าเวิร์สอะไรเงี้ยก็เวิร์กช็อปหนักมากเป็นเรียกว่าเป็นการแสดงที่เป็นงานแสดงเรื่องน็อตนะครับเป็นงานแสดงที่แบบว่าเวิร์กช็อปเยอะที่สุดในชีวิตแล้วแล้วต้องทำความเข้าใจกับโอเมก้าเวิร์สเยอะมากใช่ก็เหมือนทำกันบ้านหนักมากจริงๆครับเส้นเรื่องก็เป็นตัวหลักก็จะมีเป็นอัลฟาเป็นนักคูณกับภาษาแต่ว่าตัวเดินเรื่องจะกลายเป็นภาษามากกว่าเพราะภาษาเป็นคนที่ไม่มีความรู้เกี่ยวกับโอเมก้าเวิร์สเลยจริงๆแล้วเราต้องมาเรียนรู้เพราะว่าถูกนักคูณสร้างบรรทัดแล้วจากนั้นภาษาก็เริ่มมาเรียนรู้ว่าทำไมถึงต้องอยู่ด้วยกันทำไมฉันถึงแยกไปอยู่คนเดียวไม่ได้อะไรเงี้ยครับใช่ก็เส้นเรื่องมันจะมีอะไรที่แบบว่าพลิกไปพลิกมาเยอะแยะมากมายทำให้แบบว่าคาดการณ์ได้ยากในแต่ละ EP ใช่แต่ว่าเหมือนพอเป็นเซตติ้งของโลกใบนี้ตัวละครแต่ละตัวครับจะถูกดึงดูดกันด้วยกลิ่นหรือฟิโลโมนหรือว่าสิ่งที่เรียกว่าคู่แห่งโชคชะตาเหมือนถูกกำหนดมาแล้วว่า2คนนี้จะต้องคู่กันถึงแม้ว่า2คนนี้จะไม่ได้รักกันเลยแต่ว่าก็ต้องอยู่ด้วยกันเพราะว่าดวงชะตาผูกพันกันอะไรแบบนั้นครับใช่ตัวละครที่ชื่อว่านักคุณครับใช่เขาก็จะมีตัวเพศรองของเขาก็จะเป็นทูอัลฟาจะเป็นตัวละครที่แบบเหมือนเก่งมากแล้วถ้าพูดภาษาแบบเราเข้าใจง่ายๆเก่งมากๆใช่ครับแต่จะมีตัวที่เก่งกว่าอีกนะแต่ว่ายังไม่มีในเรื่องนี้ตัวทูอัลฟานี่คือเก่งมากๆเขาจะเป็นนักธุรกิจแล้วก็เป็นอยู่ในครอบครัวที่แบบรวยมากๆแล้วก็เป็นพี่ชายคนโตของตระกูลนะครับต้องแบกรับความหวังของครอบครัวเอาไว้โดนแบบเขี่ยวเข็นให้แบบมีความเป็นผู้นำเพราะว่าจะต้องสืบทอดเป็นผู้นำตระกูลคนถัดไปด้วยก็จะดูมีความตึงๆเพราะว่าตัวเองมีความเครียดแบกอยู่บนบ่าตลอดเวลาผมเริ่มจากแบบเหมือนทำความเข้าใจก่อนว่าอะไรคือผู้นำเพราะว่านะคุณเนี่ยเป็นผู้นำใช่ไหมผู้นำเขาเป็นยังไงหรอในผมแบบผมไม่รู้ว่าผู้นำจริงๆควรจะเป็นยังไงคนที่เขาประสบความสำเร็จเนี่ยเขาจะไม่ค่อยยิ้ม มันตีความมาคนที่เขาประสบความสำเร็จเนี่ยเขาจะไม่ค่อยยิ้มและเขาจะใช้พูดด้วยคำพูดที่ชัดถ้อยชัดคำมีน้ำหนักแต่ช้าแต่มีพลังอะไรแบบนั้นครับผมค่อยๆดึงสิ่งเหล่านั้นเข้ามาจากคนที่เป็นผู้นำหลายๆคน
อะไรแบบนี้ผมว่าผมค่อนข้างจะคอนทราสต์อีกแล้วจากเรื่องที่ไหนเฮียเนี่ยผมก็ไม่เหมือนกับเฮียสอนเรื่องนี้นะคุณผมก็ไม่เหมือนเช่นกันคือชีวิตจริงผมแบบนี้เลยทำอะไรแบบเร็วๆตลกโอ๊กอาร์กเล่นนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแบบเบอร์บ้าๆของผมแต่นะคุณจะเป็นอีกแบบหนึ่งจะเนี้ยบจะเก็บทุกอย่างแบบเป๊ะจะโปรเฟชชั่นนิสอะไรอย่างเงี้ยเลยมั้งใช่ประมาณนั้นครับผมจะมีแบบจะก่อนนอนนะผมจะแบบก่อนจะหลับอ่ะผมจะตั้งสมาธิประมาณหนึ่งแล้วก็คิดเหมือนมันออกฟิลแบบว่าจิตนิดนึงนะเหมือนคุยกับเขาแต่คุยอยู่ในหัวว่าแบบชื่ออะไรนะฉันชื่อนะคุณนามสกุลอะไรเทวทิติรัตน์ไงแล้วแกชื่ออะไรเหมือนคุยแนะนำกันแนะนำตัวเอง อยู่ในหัวแบบเนี้ยวนๆทุกวันใช่แล้วก็แบบเหมือนทำค่อยๆคุยกับเขาทำความเข้าใจอะไรเงี้ยมันเป็นความงงมากกว่าแต่พอเหมือนแบบผ่านช่วงเวลาหนึ่งเนี่ยเราเริ่มมีความคุ้นชินกับเขาอะไรเงี้ยมันก็ค่อยๆซึมซับแล้วก็กลายเป็นเขาได้ ผมรับบทเป็นพัสสะนะครับก็ในเรื่องก็คือว่าพัสสะเป็นเพียวโอเมก้าก็เหมือนกับว่ามันจะมีเทียร์ของทรูอัลฟาใช่ไหมครับจะสูงกว่าเพียวโอเมก้านิดนึงแต่เพียวโอเมก้าจะมีความโดดเด่นมากกว่าอัลฟาใช่เพียวโอเมก้าถือว่าเป็นหนึ่งในล้านที่จะเกิดขึ้นได้ใช่แต่ผมเป็นเพียวโอเมก้าจนสุดท้ายถูกสร้างพันธะโดยคนนี้แล้วก็ทำให้เราเพิ่งมารู้ว่าเราเป็นเพียวโอเมก้าซึ่งหลายๆคนก็ยังไม่รู้ว่าผมเป็นเพียวโอเมก้าเลยใช่เพราะว่าไม่อยากจะให้ทุกคนรู้ตัวตนจริงๆว่าเป็นเพียวโอเมก้าที่หลายๆคนต้องการถ้ามองในมุมมองว่ายากไหมเหรอครับมันยากกับการจินตนาการมากกว่าแต่ว่าถ้าเรียกว่าคาแรคเตอร์ของตัวละครซึ่งพี่ซีดีนบอกว่าพี่เขียนออกมาแล้วมันคล้ายตัวโอ๊ตเลยคิดว่าน่าจะเห็นอะไรในตัวผมแล้วก็เอาไปซัพพอร์ตในตัวละครได้ไงครับก็แทบจะไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงตัวเองมากขนาดนั้นในการเล่นในตัวของภาษาใช่เพราะว่าเพิ่งเป็นเด็กจบใหม่ด้วยเรียกว่าเรียนเก่งด้วยนี่ เป็นนักกีฬามหาลัยด้วยตัวตนผมเลยอะไรเงี้ยครับแล้วก็เรื่องในการแบบการต่อสู้อะไรเงี้ยผมก็พอมีทักษะพื้นฐานอยู่ก็เลยส่วนใหญ่จะทำการบ้านกับเรื่องความเข้าใจใน Omega Verse มากกว่าใช่ครับยากสุดเลยครับคือการจินตนาการครับจินตนาการว่าตัวเองมีกลิ่นแบบไหนแล้วก็การรับรู้ถึงความรู้สึกของฝั่งตรงข้ามว่าเขารู้สึกแบบไหนด้วยเพราะว่าเราอาจจะมองเห็นแค่สีหน้าแต่เราไม่รู้ว่าเขาปล่อยพลังงานอะไรออกมาเนี่ยครับมันก็คือเป็นการทำการบ้านอย่างที่บอกเราต้องเวิร์กช็อปกันหนักมากๆหนักมากๆในการที่แบบว่าแบบนี้ไม่ได้แบบนี้มันไม่เหมือนเป็นการข่มมันเหมือนเป็นอาการขู่หรือว่าอาการอะไรเงี้ยครับมันค่อนข้างยากกับการจินตนาการกับสิ่งที่เรามองไม่เห็นแต่สุดท้ายมันง่ายเพราะว่ามันเป็นโบ๊ทที่เล่นด้วยกันมาตลอดแล้วมันอยู่ด้วยกันมาตลอดเนี่ยมันก็เลยไม่ค่อยมีอะไรยากในการเล่นเท่าไหร่ทุกก้าวของการเป็นนักคุณเนี่ยสำหรับผมคือยากหมดเลย ด้วยความที่แบบผมอาจจะอย่างพี่โอ๊ตเขาก็เหมือนผ่านประสบการณ์การแสดงมาเยอะอย่างผมแบบจริงๆตัวนี้เป็นตัวที่3เองในชีวิตผมที่ผมได้เล่นอะไรเงี้ยแล้วพอมาแบบมันยากทุกตัวเลยแต่พอมาเป็นนักคุณมันยิ่งยากเข้าไปอีกที่แบบจะต้องคงความรู้แหละการคงความนิ่งเอาไว้กับน้ำเสียงที่เรียบเฉยแล้วก็มีน้ำหนักอยู่ตลอดเวลาอันนี้คือสิ่งที่ยากที่สุดสำหรับผมเพราะเวลาผมพูดผมจะมีวอลลุ่มอยู่ตลอดเลยแบบพูดแบบนี้มันก็จะมีแบบนู่นนี่นั่นเสียงมีเสียงขึ้นเสียงลงแต่ว่านักคุณก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งคือต้องคีปเอาไว้ตลอดไดอะล็อกแล้วก็ตลอดการแบบเหมือนแอคชั่นนะครับอันนั้นคือความยากของผมเลย NC เรื่องนี้ก็ยังมีเรื่องของการใช้ฟีโรโมนหรือว่ากลิ่นเข้ามาเป็นตัวขับเคลื่อนในส่วนของ NC ด้วยเหมือนแบบถ้าผมปล่อยฟีโรโมนก็จะรู้สึกอยากจูบภาษาก็รู้สึกอยากจูบด้วยแต่ถ้าเปิดภาษาปล่อยผมก็รู้สึกเหมือนกันอะไรแบบนี้ครับว่าพอตอนที่แบบว่าในตอนที่แบบเป็น NC อื่นๆอะไรเงี้ยก็อาจจะมีการใช้ฟีโรโมนร่วมด้วยแต่อาจจะไม่ได้ใช้เพื่อบังคับแต่อาจจะเพื่อสร้างความพึงพอใจให้กับอีกฝ่ายก็ต้องรอดู ครับมันเรียกว่ามีความดุเท่ากันแต่ว่ามันเป็นความดุที่แตกต่างกันไปใช่มันไม่ได้เป็น NC ที่เหมือนเดิมมันเป็น NC ที่เป็นนักคุณกับภาษาไม่ใช่เฮียสอนกับทวินใช่มันจะมีความแตกต่างตรงนั้นเพราะว่าอย่างใน Omega Verse ครับมันจะมีเรียกว่าอาการ Heat มันเป็นความต้องการของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแล้วมันจะมีความต้องการคือมันห้ามตัวเองไม่ได้มันหยุดตัวเองไม่ได้
ใช่ครับมันก็เป็น NC ที่แบบว่าเป็นความต้องการจริงๆ ที่ไม่ใช่ถูกเฮียสอนมาต้องการฝั่งเดียวเนี่ยครับใช่คือไม่มีอะไรแล้วอ่ะคือแบบเล่นกันเองจนชินกันไปแล้วไม่ต้องอะไรไม่ต้องขอโทษอะไรกันแล้ว พอเสร็จแล้วก็กอดกันเอ้ยดีมากเก่งมากแม้แต่พี่ตากล้องพี่ทีมงานอื่นๆนะครับคือเราก็ไม่มีกำแพงต่อกันซึ่งกันและกันทำให้แบบว่าการถ่ายทำคือมันไหลลื่น แล้วก็ไม่มีใครต้องมาเกรงอกเกรงใจกันตอนถ่ายทำครับเพราะว่าทุกคนรู้ว่ามันคือการทำงาน ขำอย่างนึงเหมือนพี่ตังกล้องอะครับกลัวพวกผมเขินกัน อ่า ก็บอกว่าเดี๋ยวพี่ถอดด้วยไหม พี่น้อยพี่น้อย เดี๋ยวพี่ถอดด้วยอย่าถอดกันหมดนี่เลยพี่ว่าทุกคนน่ารักดีครับ ผมมองว่ามันยากตรงที่เราทำไปโดยที่บางทีเราไม่ได้อยากทำมันเป็นเพราะอาการฮีทของเราอย่างเงี้ยฮะใช่แล้วก็หลายคนจะเห็นว่าทำไมภาษาทำแล้วไม่ค่อยมีความสุขในบางครั้งใช่เพราะว่ามันทำเพราะจำเป็นต้องทำแต่ไม่ได้อยากจะทำเลยใช่ครับมันจะมีความยากอยู่แค่ตรงนั้น แต่ว่าการที่เล่น NC กับโบ๊ทมันไม่ใช่เรื่องยากมันเป็นเรื่องที่เราจะคุยกันมาก่อนหมายถึงว่าเราจะคุยกันว่ามึงเราเริ่มที่ตรงนี้นะแล้วจบที่ตรงนั้นนะแต่ระหว่างกลางเราไหลลื่นด้วยกันไปได้ไหลลื่นด้วยกันหมดจนแบบบางทีพี่ซีรีนที่เป็นผู้กำกับบอกว่าโอ๊ตมันมีความสุขไปแล้วนะอะไรเงี้ยที่แบบโอ๊ตต้องแบบว่าโอ๊ตไม่ได้แบบอยากทำอย่างนี้แต่โอ๊ตแบบหน้ายิ้มแย้มอะไรเงี้ยบางทีเราก็เพลินในการแบบว่าระหว่างกลางไอ้ผมก็แบบเฮ้ยอะไรวะเนี่ยใช่บางทีว่าเราก็ต้องถ้าในตัวละครนะครับค่อนข้างยากในการควบคุมความรู้สึกตัวเองใช่แต่ถ้าการไหลลื่นคือสบายครับไปเจอกับตัวละครที่เราได้สร้างขึ้นมาแล้วทุกคนจะได้เห็นว่าตัวละครแต่ละตัวละครนะครับมันจะมีอะไรซ่อนอยู่ในแต่ละตัวละครเลยมันค่อนข้างจะมองออกได้ยากว่าแต่ละคนคิดอะไรอยู่มันจะไปเฉลยตอนท้ายๆอีกทีหนึ่งแต่ให้ทุกคนแบบว่าลุ้นตามกันว่าจุดจบของตัวละครแต่ละตัวละครจะเป็นยังไงใช่ก็จะเป็นถ้าของโอ๊ตเป็นตัวละครของผมก็จะเป็นโลกอีกใบหนึ่งแล้วกันอีกเวอร์สหนึ่งที่แบบเป็นโลกคู่ขนานนะครับที่แบบว่าตัวละครเนี่ยมาเจอกันหรือว่าถูกดึงดูดกันด้วยแบบคำว่าฟิโลโมนหรือว่าคู่แห่งโชคชะตาเราจะมาดูกันว่าคำว่าไอ้คู่แห่งโชคชะตามันจะทำให้สองตัวเนี้ยรักกันได้ไหมโดยที่แบบมีคำว่าโชคชะตาผูกมัดกันเอาไว้หรือว่าคำว่าฟิโลโมนเนี่ยมันจะทำให้ความสัมพันธ์ของแต่ละตัวละครอ่ะมันไปได้ขนาดไหนหรือว่าจะไปมีจุดจบที่แฮปปี้ได้หรือเปล่าก็ต้องรอดูในซีรีส์ครับใช่มันจะมีเรื่องสังคมชนชั้นคนจะมองว่าคนที่เป็นอัลฟาหรือว่าดูอัลฟาจะเป็นใหญ่แล้วนั้นก็จะแบบว่าต้องคล้อยตามเท่านั้นใช่ครับมันก็จะมีทำให้คิดถึงแบบว่าจริงๆถ้ามันจะสะท้อนกับสังคมตัวเนี้ยถ้าพูดตามหลักความจริงมันก็มีชนชั้นอยู่อะไรเงี้ยครับใช่ก็เปรียบเปรยได้ก็อย่างถ้าเป็นแบบว่าในของผมเองก็จะเป็นตัวเบต้าจะมีตัวละครหนึ่งที่ชื่อว่าอามินตราที่แบบเขาเป็นเบต้าแล้วเขาไม่ได้เป็นอัลฟาไม่ได้เป็นโอเมก้าไม่ได้มีฟีโรโมนไม่ได้มีทักษะพิเศษที่ถูกส่งต่อมาผ่านสายเลือดแต่เขาสามารถที่จะเป็นคนเก่งได้ก็เหมือนกับคนบนโลกใบนี้ทุกคนนะครับอย่างที่ผมบอกเลยว่าความสามารถของมนุษย์มันไม่มีที่สิ้นสุดเราสามารถที่จะพัฒนาตัวเองให้เป็นเวอร์ชันที่ดีได้และทุกสกิลบนโลกใบนี้ไม่ได้มีข้อจำกัดให้เราได้แบบไม่สามารถเรียนรู้ได้เราสามารถเรียนรู้ได้ทุกสกิลบนโลกใบนี้ใช่ก็ขอฝากซีรีส์เรื่อง Not ด้วยนะครับก็พวกเรา2คนแล้วก็ทีมงานกับนักแสดงคนอื่นๆตั้งใจในการถ่ายทอดในตัวละครให้ทุกคนได้เห็นได้ดีที่สุดนะครับก็ยังไงนะครับก็สามารถติดตามรับชมนะครับซีรีส์เรื่อง Not นะครับได้ทางช่องวัน31ทุกวันอังคารเวลา 22:30 ครับใช่ครับแล้วก็สามารถดูแบบเวอร์ชันอันคัทนะครับได้ทางไอฉี่เวลา 5 ทุ่มทุกวันอังคารเช่นเดียวกันนะครับครับและแบบ Clean Version นะครับผมได้สามารถติดตามรับชมได้ที่ M4 Entertainment นะครับใน YouTube นะครับผมแล้วก็สามารถติดตามข่าวสารของเราได้ทางไหนบ้างครับสามารถติดตามได้ทาง M4 Entertainment นะครับหรือว่า M4 Artist ครับทุกแพลตฟอร์มเลยครับผมใช่ครับยังไงก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับครับ